เพื่อนๆครับตั้งแต่ผมอยู่วงการเกมมาก็น่าจะประมาณ30 ปีแล้วล่ะมีเมาส์ตัวนี้ครับที่ผมคิดว่ามันแปลกที่สุดแล้วก็มอบประสบการณ์ใหม่ๆให้ผมมากที่สุดเลยแล้วก็ที่สำคัญครับแบรนด์เนี่ยครับเป็นแบรนด์ของคนไทยของเราเนี่ยนะครับผมโชคดีมากๆนะครับที่ผมได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับผู้พัฒนาเมาส์ตัวนี้นะครับผมก็ได้ลองเล่นได้ลองทดสอบเมาส์ตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเวอร์ชันเดโมอยู่นะเพื่อที่จะให้คอมเมนต์อะไรประมาณเนี้ยก็ตอนนั้นนะครับเมาส์เนี่ยก็รูปทรงแล้วก็เรื่องของชิ้นส่วนต่างๆก็คล้ายๆกับตัวที่วางขายอยู่นั่นแหละนะครับผมก็นั่งเลือกชิ้นส่วนสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปเล่น Valorant เล่นแบบไม่วอร์มเลยนะคือแบบประกอบเมาส์เสร็จปุ๊บเอาไปเล่นเลยปรากฏว่าสกอร์โคตรดีนั่นแปลว่ารูปทรงมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เมื่อเราเจอรูปทรงที่ใช่รูปทรงที่เข้ากับมือเรามันจะทำให้ผลการเล่นของเราดีขึ้น 100% แน่นอนครับมันก็ตอกย้ำในสิ่งที่ผมคิดนะครับ Shape is King รูปทรงสำคัญที่สุดนะครับผมก็เฝ้ารอนะครับว่าเมื่อไหร่เมาส์ตัวนี้มันจะได้วางขายจริงๆนะครับเป็นตัวที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% นะครับแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ในมือผมแล้วนะครับคลิปวันนี้อยากจะให้เพื่อนๆดูจริงๆครับว่าผมรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับขอเชิญพบกับรีวิว Orbital Pathfinder ครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบคุณทาง Orbital มากๆที่เล็งเห็นผลงานของช่องเราคือจริงๆผมก็เป็นช่องเล็กๆแหละไม่ได้มีผู้ติดตามมากมายนะครับแต่ก็ขอบคุณที่ทาง Orbital ให้เกียรติตั้งแต่ตอนเป็นตัวเดโมแล้วตอนนั้นผมก็ได้ทดสอบนะครับแล้วก็ตอนนี้วางขายจริง 100% แล้วนะครับทั้งตัวเมาส์นะครับแล้วก็โมดูล่าที่สำหรับใช้เปลี่ยนรูปทรงของตัวเมาส์ครับจริงๆ Orbital Pathfinder น่ะผมเคยพรีวิวตอนนั้นเป็นพรีวิวเพื่อนๆคงจะรู้แล้วแหละว่ามันมีความสามารถยังไงครับเราสามารถเปลี่ยนรูปทรงของเมาส์ตัวนี้นะครับทาง Orbital เขาบอกว่าได้ประมาณ 3,000 รูปแบบเลยไม่ว่าจะเปลี่ยนด้านข้างของตัวเมาส์เปลี่ยนส่วนอุ้งมือนะครับลดขนาดเพิ่มขนาดอะไรได้หมดได้ประมาณ 3,000 กว่ารูปแบบซึ่งแน่นอนครับไอ้ 3,000 รูปแบบเนี่ยมันต้องมีสักรูปแบบนึงเลยที่มันจะเข้ากับมือเพื่อนๆครับแล้วก็แน่นอนเหมือนกันว่ามันจะทำให้การเล่นของเราดีขึ้นนะครับโอเคเรามาเริ่มดูจากของในกล่องกันก่อนดีกว่าซึ่งหลักๆแล้วเราจะได้กล่อง2กล่องนี้นะครับกล่องแรกคือตัวเมาส์ครับ Pathfinder ครับเปิดออกมาจะมี2สีครับคือขาวกับดำอันนี้ผมเลือกเป็นเวอร์ชั่นสีดำมานะครับเพราะว่า ผมเห็นแต่เวอร์ชั่นสีขาวอ่ะอยากรู้ว่าเวอร์ชันสีดำเป็นยังไงก็หน้าตาประมาณนี้เนี่ยครับตัวเมาส์จริงๆมีไซส์เล็กนะครับไซส์ประมาณนี้เองแล้วเราก็ต้องหาชิ้นส่วนมาประกอบด้านซ้ายด้านขวาตรงส่วนอุ้งมือประมาณนี้นะครับด้านล่างนะครับเปิดปิดเปลี่ยน DPI นะครับแล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็นรูสำหรับแท่นชาร์จหรือเปล่าก็ในอนาคตก็น่าจะมีเนาะแล้วก็นี่เขาติดเป็นฟีดดอทมาให้4จุดก่อนก็อย่าลืมลอกพลาสติกนะครับแล้วก็นี่ครับตัวรับสัญญาณครับอันนี้รองรับคลื่นเรทสูงสุดที่ 8,000 ครับแล้วก็เป็นสายเคเบิลครับพร้อมกับตัวรับ 1K นะครับมีโลโก้ตอนนี้สายเป็นหัวงอด้วยต้องอย่างนี้ครับแล้วก็แพ็คนี้ครับจะเป็นพวกฟีดนะครับฟีดตัวต่างๆของ X-ray pad คือเขามีการร่วมมือกับ X-ray pad ด้วยนะนี่ดูครับนี่เป็นพวกแอลกอฮอล์สำหรับเช็ดนะครับแล้วก็นี้เป็นฟีดรู้สึกจะเป็นออฟซิเดียนนะเป็นสำหรับพวกไปเล่นกับพวกแผ่นผ้าเนี่ยเป็นฟีดสายคอนโทรลนะครับสีแดงแล้วก็นี้เป็น X-ray pad Pro Air นะครับไว้สำหรับเล่นกับพวกแผ่นกระจกนะครับก็จะมีเสียงเงียบแล้วก็ดอทสำรองครับไว้สำหรับติดเพิ่มได้แล้วก็แพ็คนี้ครับคือพระเอกของเราครับคือชิ้นส่วนต่างๆที่จะมาประกอบเมาส์ของเราครับนี่นะครับเขาก็จะแบ่งนะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งซ้ายของตัวเมาส์อันนี้ก็เป็นฝั่งขวาของตัวเมาส์นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นอุ้งมือนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสเปเซอร์นะครับไว้เพิ่มทำให้ตัวเมาส์มันยาวขึ้นนะครับเดี๋ยวประกอบให้ดูคร่าวๆนี่นะครับเป็นหน้าตาตัวเมาส์เปล่าๆตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนบริเวณอุ้งมือส่วนด้านล่างของตัวเมาส์จะมี4แบบนะครับก็เล็กกลางแล้วก็ใหญ่ประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นทรงแบบทรงมือขวาเนี่ยทรงมือขวาก็มันก็จะมีความเอียงๆใช่ไหมจะมีความสโลปลงนะครับผมขอติดตัวนี้โชว์เลยแล้วกันคือถ้าเกิดเราใส่ไปธรรมดาเนี่ยมันตัวเมาส์มันก็จะสั้นใช่ไหมแต่ผมเป็นคนที่มือค่อนข้างใหญ่21คูณประมาณ 10.5 ผมอยากจะให้มันมีความยาวกว่านิดนึงอยากจะให้มันยื่นมานิดนึงนะครับผมก็จะใส่ตัวเสริมตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นสเปเซอร์นะครับก็จะทำให้ตัวเมาส์ยาวขึ้นก็ใส่ไปตรงนี้เลยนะครับเสียบไปธรรมดาเลยนะครับเสียบไปเสร็จแล้วก็เอาไอ้ส่วนอุ้งมือตรงนี้นะครับใส่ไปการล็อกเนี่ยค่อนข้างแน่นหนาเลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับมันจะมีเสียงแก๊กๆเนี่ยมีความแน่นมากครับเพื่อนๆถ้าเกิดจะดึงออกอ่ะต้องอาศัยแรงดันเหมือนกันนะครับแน่นอนมันมีความแข็งแรงคงทนมากเนี่ยครับตัวบริเวณอุ้งมือนะครับมันก็จะมีความเอียงๆหน่อยเป็นทรงแบบทรงมือขวาเนี่ย
ผมชอบไอ้พวกเมาส์ทรงแปลกๆอ่ะพวกทรงมือขวาแล้วก็ด้านหน้ามีความสมมาตรอะไรเนี่ยเขาเรียกทรงไฮบริดปะเป็นทรงไฮบริดนะครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายของตัวเมาส์นะครับจะมีประมาณ4ชิ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสเปเซอร์เหมือนกันนะครับจะมี2ขนาดให้เลือกนะครับ 2.5 กับ 1.3 มิลก็จะช่วยทำให้ตัวเมาส์มีความกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะผมติดเอาอันเล็กแล้วกันอยากจะให้ตัวเมาส์มันกว้างขึ้นอีกนิดนึงประมาณ 1.3 มิลนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมีอยู่4ชิ้นส่วนนะครับซึ่งก็จะแตกต่างกันก็เนี่ยเพื่อนๆลองดูคร่าวๆแล้วกันว่ามันต่างกันยังไงผมอยากได้ที่มันแบนๆหน่อยไม่อยากได้ที่มันใหญ่มากเดี๋ยวขอเลือกดูก่อนนะครับอันนี้แล้วกันมันจะมีความแบบตรงๆนะครับแล้วก็มีนูนนิดนึงตรงนี้มีความแบบนูนขึ้นมานิดนึงนี่ครับใส่สเปเซอร์ไปแล้วนะครับจะมีความหนาขึ้นมานิดนึงเหมือนเดิมครับล็อกค่อนข้างแน่นหนาเหมือนกันนะครับกดเข้าไปมีเสียงนี่เพื่อนๆไม่หลุดครับไม่หลุดแน่นอนเนี่ยผมชอบที่มันมีอะไรนูนๆตรงเนี้ยนะครับเวลาวางนิ้วโป้งไปนิ้วโป้งมันจะจิกได้ดีส่วนฝั่งขวาครับฝั่งขวาจะพิเศษหน่อยคือจะมี7แบบให้เลือกนะครับซึ่งแต่ละแบบบอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช้เมาส์ตรงนี้ก็ไม่มีทางเจอในชีวิตจริงแน่นอนครับอย่างเช่นอันนี้ครับมันจะมีความแบบaggressive มากเวลาแบบเราวางนิ้วนางนิ้วก้อยอ่ะใช่ป่ะวางนิ้วนางนิ้วก้อยมันก็จะสอดรับกับรูตรงนี้หรือว่าจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้เป็นด้านหน้าเวลาเราวางนิ้วนางนิ้วก้อยไปนะครับด้านหน้าของตัวเมาส์เราก็เอานิ้วนางนิ้วก้อยทาบไปแปลกไหมแปลกมากเพื่อนๆซึ่งในเมาส์ทุกตัวบนโลกตรงนี้ไม่มีตัวไหนที่มีรูปทรงนี้แน่นอนนะครับอันนี้แล้วกันจะมีความนูนๆกว่าหน่อยตรงนี้ตรงๆแล้วก็ตรงนี้จะบานออกนิดนึงจะมีความบานออกนิดนึงเวลาใส่ปึ๊บนี่ตรงนี้ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ขอเปลี่ยนแป๊บนึงได้ละผมขอเป็นธรรมดาก่อนขอเอาไปลองเทสก่อนว่ายังไงนะครับแล้วพอรู้สึกว่าอยากจะลองเปลี่ยนคิดว่าอยากจะใช้พวกแปลกๆบ้างพวกอันนี้น่าสนมากเพราะบางคนนะผมเห็นนะชอบวางนิ้วนางกับนิ้วก้อยไว้ตรงด้านหน้าของตัวเมาส์ไอ้ทรงเนี้ยน่าจะได้เลยแบบเวลาวางอย่างเงี้ยเนาะประมาณเนี้ยตัวเมาส์ของผมนะครับที่ผมประกอบสมบูรณ์แล้วนะครับอันนี้หนักประมาณ54 กรัมถ้าจำไม่ผิดน่าจะพอๆกับ Razer Viper หรือเปล่าอันนี้ Razer Viper นะครับ Viper 54เท่ากันเด้เลยส่วนถ้าเมาส์เปล่าๆนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ44 กรัมนะครับนั่นแหละยิ่งเราเพิ่มชิ้นส่วนมันก็จะเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นถูกไหมยิ่งชิ้นส่วนมีขนาดใหญ่มีความหนาก็จะเพิ่มน้ำหนักตามนะครับบางคนอันนี้ Orbital เล่าให้ฟังนะครับบางคนไม่ติดตรงนี้ด้วยนะไม่ติดส่วนอุ้งมือนะก็ไม่ผิดนะเราสามารถเล่นแบบนี้ได้เหมือนกันนะแต่มันก็จะอันนี้แล้วแต่ความถนัดคนนะบางคนชอบที่จะแบบแนบอุ้งมือไปกับตัวเมาส์เลยการที่ไม่ติดตรงนี้ก็ไม่ผิดอะไรครับผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการเลือกรูปทรงเมาส์ที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับก็ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่แบบเราจะเลือกรูปทรงแบบไหนจับแล้วรู้สึกยังไงตรงเนี้ยผมบอกเลยโคตรสนุกแล้วยิ่งเอาไปเล่นผมคิดว่าเราน่าจะสนุกมากขึ้นไปอีกเพราะว่าเราจะเหมือนแบบท้าทายตัวเองตลอดเวลาถ้าเราใช้รูปทรงนี้จะยิงดีขึ้นไหมเปลี่ยนกริปจับเป็นแบบแปลกๆแบบนี้จะยิงดีขึ้นไหมตรงเนี้ยผมว่าโคตรสนุกเลยก็ตัวเมาส์ของผมตอนเนี้ยมีความยาวประมาณ125 มิลซึ่งก็นั่นแหละเหมาะสำหรับคนมือใหญ่นะครับเพราะผมเพิ่มนู่นเพิ่มนี่จนมันมีความยาวมีความชนกับอุ้งมือผมดีนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตรงด้านหลังตรงเนี้ยมันเป็นทรงมือขวาเว้ยมันก็จะมีความแบบเนี่ยเพื่อนๆดูมันจะมีความเอียงมาสัมผัสกับอุ้งมือชนกับอุ้งมือผมบอกเลยโคตรชอบเลยอันนี้มีความชอบส่วนตัวแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่าข้อสังเกตแล้วกันไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกชิ้นส่วนแบบไหนรูปทรงแบบไหนตัวเมาส์มันจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณค่าประมาณนะครับอันนี้ผมวัดได้ประมาณ 35.7 นั่นแหละตัวเมาส์มันมีความเตี้ยไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกรูปทรงไหนตัวเมาส์มันจะเตี้ยเสมอเลยซึ่งก็อันนี้บางคนก็ไม่ชอบเมาส์เตี้ยถูกไหมคือถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับพวก G-Pro ที่จะมีความสูงประมาณ40มั้งก็จะมีความแตกต่างกันมากเลยก็ตัว Pathfinder มันจะเป็นเมาส์ทรงเตี้ยๆนะครับแล้วก็เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเขาก็จะมีโค้ดเรียกนะครับว่าชิ้นส่วนที่เราเลือกใช้เนี่ยเราจะเรียกชิ้นส่วนพวกนี้ว่าอะไรนะครับสมมตินะครับเพื่อนๆอยากจะประกอบเมาส์แบบผมเลยอยากใช้รูปทรงที่ผมจับอยู่เนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้ชิ้นส่วนอะไรเขาก็จะมีวิธีเรียกอยู่นะครับซึ่งในชิ้นส่วนแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีโค้ดมีรหัสอยู่นะครับเราก็เรียกตามนี้นะครับก็ในคอมมูนิตี้เขาก็จะมีการแชร์กันนะครับรูปทรงนี้เป็นยังไงรหัสอะไรแล้วก็สามารถไปประกอบตามเขาได้สมมติมีโปรเพลเยอร์คนหนึ่งใช้มีเทนใช้เทนใช้รูปทรงรหัสนี้ปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถไปประกอบตามเพื่อนๆก็จะได้รูปทรงที่เทนใช้อะไรประมาณนั้นสนุกครับอันนี้สนุกเรื่องของพื้นผิวมีความ
หนึบพอสมควรเลยแล้วก็ยิ่งเหงื่อออกรู้สึกว่าจะยิ่งหนึบนะรู้สึกอย่างนั้นนะครับทั้งหมดเลยทั้งตัวเมาส์แล้วก็ตัวชิ้นส่วนประกอบนะครับมีความหนึบจริงๆตอนแรกผมกังวลนะเว้ยว่าตรงเนี้ยด้วยความที่มันเป็นชิ้นส่วนที่แบบมันเป็นแบบชิ้นส่วนไม่ได้ต่อกันอ่ะจะมีความระคายเคืองในการใช้งานในการวางมือไหมแต่จับจริงๆเราไม่รู้สึกนะครับมือเรามันจะมีความข้ามตรงนี้ไปตรงไอ้พื้นผิวที่ไม่เรียบตรงนี้รู้สึกว่าไม่ได้เกิดปัญหาในการใช้งานอะไรเลยส่วนเรื่องของสเปคนะครับก็ถือว่าท็อปสุดในยุคนี้แหละ PicArt 3950นะครับ DPI สูงสุดสามารถรีดได้ถึงประมาณ 30,000 นะครับค่า IPS อยู่ที่750สวิตช์ครับสวิตช์ยอดนิยมครับคือ Omron Optical ครับฟีลลิ่งการคลิกก็ผมรู้สึกว่ามีความคมแล้วก็ดีดเด้งดีมากฟังคร่าวๆแล้วกันรู้สึกว่าก็เหมือนกับออมรอนที่เรารู้จักแหละแต่จะมีความเด้งเป็นพิเศษเลยผมรู้สึกว่ามันเด้งมากเลยแต่ด้วยความที่ตัวเมาส์มันเล็กแล้วก็มันแคบเนอะเวลาเราวางนิ้วไปเนี่ยนิ้วผมมันแทบจะเต็มตัวเมาส์เลยส่วนบริเวณตรงนี้จะมีความแคบฟีลแบบคล้ายๆพวก OP1 เลยเป็นเมาส์ออกแนวแคบๆหน่อยนะครับแล้วก็มีการสอดรับกับนิ้วเราพอสมควรเลยซอคอวิวผมรู้สึกว่าลื่นว่ะมันเป็นพลาสติกแบบไม่หนึบอ่ะแต่ก็แบ่งสเต็ปชัดเจนดีนะครับ backward forward ด้วยความที่ตรงนี้มันถอดได้มั้งมันเลยผมรู้สึกว่ามันมีความโยกมีความ wobble เยอะเหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง Orbital น่าจะเอาไปแก้ไขนะครับเพราะว่ามันด้วยความที่มันถอดได้แหละเพื่อนๆมันอาจจะไม่ได้มีความนิ่งอะไรมากมายแต่ก็ไม่ได้เกิดปัญหาในการใช้งานนะครับกดได้โอเคดีนะครับอยู่ที่เราเลือกใช้อันนี้ผมเลือกตัวที่มันมีความยื่นพอสมควรเลยเพราะว่าผมเป็นคนที่กดตรงนี้บ่อยนะครับแล้วก็อยากจะได้จุดกดที่มันชัดๆหน่อยโอเคครับมาดูซอฟต์แวร์กันอันนี้ยังต้องโหลดลงเครื่องอยู่นะแต่ผมคิดว่าอนาคตก็น่าจะปรับผ่านเว็บได้ไหมเพราะว่าทุกแบรนด์ปรับผ่านเว็บได้หมดแล้วนะครับโดยรวมเป็นซอฟต์แวร์ที่หน้าตาไม่ต้องเดาเลยเหมือนที่เราเคยเห็นกันแหละนะครับการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับDPI นะครับสูงสุด 30,000 Polling Rate 8,000 เดี๋ยวไปเทสกันแล้วก็นี้เป็นมาโครนะครับแล้วก็เรื่อง Mouse Setting จริงๆ 3950 น่ะควรจะต้องใช้ Rebody Tank 0.7 ได้แต่นี้คิดว่าก็น่าจะอัปเดตหน้าแหละนะครับอันนี้ยังแค่1กับ2อยู่นะ1กับ2 Motion Sync นะครับ Ripple Angle Snapping ก็ดูแล้วเหมือนกับเมาส์ทั่วๆไปแหละนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยมา Polling Rate นะครับนี่ 8,000 นะครับ 8,000 แต่ตอนเล่นผมก็ใช้แค่ 1,000 อันนี้พูดตรงๆอันนี้บอกเลยนะครับ PBD Channel ใช้ Polling Rate 1,000 เท่านั้นนะครับแบตรู้สึกจะ300มิลลิแอมป์ป่ะครับก็ก้อนไม่ใหญ่นะครับก้อนไม่ใหญ่ก็น่าจะตามมาตรฐานเมาส์เกมมิ่งทั่วไปเนาะประมาณ80ชั่วโมง100ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะครับด้วยความที่เป็นเซ็นเซอร์ใหม่ก็อาจจะมีอายุการใช้งานที่นานเหมือนกันผมขอเล่าสิ่งที่ผมกังวลก่อนตอนแรกด้วยความที่ชิ้นส่วนแต่ละส่วนมันต้องเอามาแบบมาเสียบมาประกอบกันจะทำให้เมาส์ดูไม่แข็งแรงหรือเปล่านะแต่อันนี้พูดตรงๆจากประสบการณ์ที่ได้ใช้งานจริงๆผมรู้สึกว่าแม่งโคตรแข็งแรงเลยคือมันก็อาจจะมีความกรอบแกรบเหมือนกันนะครับคือเพื่อนๆต้องเข้าใจมันไม่ได้เป็นเมาส์ชิ้นเดียวมันเป็นส่วนแต่ละส่วนที่มาประกอบกันเข้าหากันตอนแรกผมนึกว่ามันจะเปราะบางกว่านี้แต่เท่าที่ได้บีบได้สัมผัสรู้สึกเลยว่าเป็นเมาส์1ตัวที่มีความแข็งแรงสูงมากนะครับคือไอ้พวกข้อต่ออะไรประมาณเนี้ยทาง Orbital เขาออกแบบได้ดีมากๆมันมีความแน่นมากแล้วก็แกะยากนะครับอันนี้พูดตรงๆแกะยากต้องเอาเล็บจิกแล้วก็ค่อยๆแงะค่อยๆดันออกมาคือไอตอนแกะผมกลัวพังมากเลยอันนี้ยอมรับเลยผมไม่ค่อยกล้าจะออกแรงแกะเท่าไหร่ด้วยความที่มันออกแบบดีมันเลยมีความแน่นหนาในการเสียบในการประกอบนะครับการที่จะแกะอาจจะต้องใช้เล็บจิกนิดนึงอันนี้ระวังพังเหมือนกันนะผมกลัวมากเลยแต่เท่าที่แกะประมาณ10กว่ารอบแล้วไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับตัวเมาส์มีความแข็งแรงคงทนดีเพียงแต่ว่าผมกลัวแค่นั้นแหละ
ความรู้สึกในการใช้งานครับคือเล่าก่อนว่าในชีวิตผมผมจับเมาส์น่าจะเกิน100ตัวแล้วทั้งรีวิวด้วยทั้งเล่นจริงด้วยน่าจะเกิน100ตัวแล้วล่ะแต่ไม่มีตัวไหนที่ให้ประสบการณ์แปลกใหม่เท่าตัวนี้เลยแล้วก็ด้วยความที่เราสามารถเลือกรูปทรงได้เพื่อนๆเข้าใจป่ะว่าเราสามารถเลือกรูปทรงแปลกๆรูปทรงบ้าๆที่ชาตินี้ก็ไม่มีแบรนด์ไหนทำออกมาได้คือมันจะมีความแปลกประหลาดมากนะครับก็นั่นแหละเราสามารถหาเจอได้แค่แบรนด์ Orbital เมาส์พาธไฟเดอร์ตัวนี้เท่านั้นนะครับเราไม่สามารถเจอได้จากแบรนด์ Razer ไม่สามารถเจอได้จาก Logitech เจอได้แค่แบรนด์นี้เท่านั้นเมาส์ตัวนี้เท่านั้นแน่นอนแหละมันให้ความใหม่ให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆนะครับไม่มีทางเจอจากแบรนด์อื่นแน่นอนซึ่งไอประสบการณ์พวกเนี้ยบางทีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับแต่อันนี้ซื้อได้นะครับแล้วก็เรื่องรูปทรงครับแม่งแล้วแต่คนจริงๆคลิปนี้สังเกตว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องรูปทรงเลยเพราะว่าผมถนัดแบบนี้แต่เพื่อนๆไม่ถนัดก็ได้ต้องมาลองจับเองต้องมาลองเปลี่ยนเองต้องมาลองหา1 ใน 3,000 แบบเองซึ่งสนุกนะน่าสนุกแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกเลยผมคิดว่าไอ้เมาส์ตัวเนี้ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นสมมุตินะครับอันนี้สมมุติเป็นเรื่องที่ผมเคยคุยกับ Orbital ไว้สมมุตินะครับเทนต์ออกแบบรูปทรงหนึ่งมาแล้วเราอยากจะใช้รูปทรงของเทนต์เราก็แค่ไปซื้อตัวเพิ่มเหมือนซื้อ DLC ซื้อ DLC ของเทนต์เพิ่มอาจจะแบบเป็นทรงใหม่ๆของเทนต์เลยแล้วก็อาจจะมีสีแดงสีดำของเทนต์อะไรประมาณเนี้ยแค่คิดก็สนุกแล้วอนาคตไม่รู้จะมีไหมนะครับแต่ผมส่วนตัวผมอยากให้มีนะมันน่าจะสนุกมากเลยแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันในคอมมูนิตี้ซึ่งแค่คิดก็สนุกแล้วล่ะอยากให้วันนั้นมาถึงเร็วๆครับแน่นอนเมาส์ตัวนี้ครับมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับถ้าใครสนใจครับเข้าไปที่เว็บไซต์ Orbital Work ได้เลยนะครับราคาอยู่ที่189เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,000 นิดๆเอาจริง 6,000 มันก็เป็นราคาที่ผมคิดว่ารับได้นะเพราะว่าเพื่อนๆดูของที่เขาให้มาดิเพียบเลยแล้วก็สิ่งที่สนุกอย่างหนึ่งคือเราสามารถซื้อเมาส์ตัวนี้มาเป็นตัวแรกแล้วเราก็หารูปทรงที่เราชอบเราเป็นคนชอบเมาส์ทรงมือขวาแบนๆเราเป็นคนชอบเมาส์ทรงที่ด้านข้างกว้างๆเราก็สามารถไปต่อยอดไปหาเมาส์ในฝันของเราได้ไปหาเมาส์ตัวจบของเราได้เหมือนกันเพียงแค่ว่าใช้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเพื่อตามหาว่าเราชอบรูปทรงประมาณไหนอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก่อนปิดคลิปครับสิ่งที่ผมดีใจที่สุดครับก็คือเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์ของแบรนด์คนไทยครับแล้วก็ผมดีใจมากๆที่พวกนักรีวิวต่างประเทศพูดถึงเมาส์ตัวนี้พูดถึงเมาส์จากแบรนด์ประเทศไทยซึ่งสิ่งเนี้ยผมค่อนข้างว้าวแล้วก็ดีใจแทนแบรนด์ Orbital ครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆคิดยังไงกับเมาส์ตัวนี้ครับพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็อย่าลืมครับหามาประดับบ้านไว้นะครับสำหรับเมาส์ดีๆแบบนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ